ฮัลโหลสวัสดีแอนดรูสวัสดีครับค่ะสวัสดีผู้ชมด้วยนะคะเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นเลยมั้งคะที่มาอยู่ที่นี่ Hello Ann Hello everyone ค่ะ Andrew and I today we are live again because we have a mission to talk about is it like it's you Andrew who notify me ค่ะก็สวัสดีทุกคนที่รับชมนะคะแล้วก็เพื่อนฝูงทั้งหลายวันนี้จันยากับแอนดรูมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ so I have to fix the sound from the other like morning โอเคค่ะก็วันนี้เราคุยกันกับแอนดรูเพราะว่ามีเรื่องด่วนที่จะต้องเขาเรียกว่า inform แจ้งให้เพื่อนๆในยุโรปแล้วก็ทุกกลุ่มที่นะคะที่อยู่ในยุโรปเนี่ยได้ร่วมช่วยกันเตรียมรับมือมันคือเรื่องอะไรเดี๋ยวจะฟังจากแอนดรูค่ะ so today we are going to notify friends and Thai students or Thai activists or those who concerns about Thailand of something very important which Andrew is now going to tell us what is it about. Yes, so as we know 4 years ago Prayut Chan-o-cha seized power in a coup and he pretended that he was just trying to do it for the sake of the country, that he was going to give back power to people within a year or 18 months. And by now, everybody knows this was a big lie. He wants to stay in charge of Thailand for a very long time, even after elections. Okay, you break for me to translate. ก็คือบอกว่าทุกคนรู้แล้วนะคะว่าประยุทธ์เนี่ยยึดอำนาจในประเทศไทยเมื่อ4ปีที่แล้วแล้วก็ในช่วงตลอด4ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการพยายามที่จะเรียกร้องนะคะให้เขาเนี่ยคืนประชาธิปไตยได้จัดกระบวนการเลือกตั้งแต่ว่าสิ่งที่พิสูจน์มาแล้วตลอด4ปีก็คือว่าประยุทธ์นี่เป็นจอมโกหกตัวโตนะคะเป็นนักโกหกbig liar เลยค่ะใช่เขาโกหกก็ so we've seen the preparations recently for Prayut trying to become prime minister after elections. So they're talking to all the crooks in Thailand, all the worst politicians. They're talking to Nawin Chitchop, who we know is the Buriram gangster, who has made a fortune through illegal activities around Surin province, around there. He's been talking to the Kun Plum family, who were related to Kamnan Po, who's the notorious gangster of Pattaya. They're getting all the crooks involved to try to build an electoral alliance that can win the next election. ก็คือว่าสิ่งที่ชัดขึ้นนะคะคือประยุทธ์เนี่ยไม่ต้องการลงจากอำนาจเลยนะคะถึงแม้ว่าจะเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งก็ตามเนี่ยเขาก็ต้องการอยู่ในอำนาจแล้วก็ต้องการให้ถูกเชิญมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือว่าประยุทธ์เนี่ยไปจับมือกับพวกอันธพาลการเมืองทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเนวินนะคะก็มันดูเรียกเป็นว่าเป็นแก๊งสเตอร์เลยนะคะเป็นแก๊งสเตอร์ที่ได้เงินมาด้วยวิธีมิชอบด้วยนะคะแล้วก็ไปจับมือกับกำนันป้ออีกนะคะคือนักการเมืองอันธพาลท้องถิ่นที่มีชื่อนะคะในประเทศไทยเนี่ยเพื่อที่จะมาค้ำยันอำนาจให้ประยุทธ์เนี่ยค่ะ Now most people in Thailand know that Prayut is a bit of a crook and a liar, but he's trying to make his image better because he wants to make Thai people believe that he's a respected person around the world on the international stage. ก็ประยุทธ์หนึ่งก็คือว่าในประเทศไทยเนี่ยประยุทธ์อาจจะโกหกคนไทยได้อะไรเงี้ยแต่ว่าประยุทธ์ก็ยังนะคะพยายามนะคะที่จะคิดว่าการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองกับทางสากลเนี่ยอาจจะช่วยก็พยายามที่จะสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นเผด็จการที่รับผิดชอบเป็นเผด็จการที่ดีนั่นคือสิ่งที่ประยุทธ์พยายามทำอยู่ด้วย So as part of this strategy, Prayut is planning to visit several European countries next few months. Later in June, he's due to visit Brussels and meet Donald Tusk, who's the head of the European Commission right now, and meet some EU politicians. He's also planning visits to Paris and also to London and maybe to Italy. And the whole point of these meetings is that he wants to pretend to the Thai people
but he's respected internationally. And that international governments think he's a good person and respect him. So that's the reason he's doing these trips. ค่ะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็เราต้องเตรียมรับมือเพราะว่าประยุทธ์เนี่ยกำลังจะมายุโรปนะคะคือปลายเดือนเนี้ยที่จะมายุโรปเพื่อที่จะมาสร้างภาพมาจับมือกับผู้นำทางยุโรปเพื่อที่จะนะคะสร้างภาพความเป็นผู้นำที่ดีของเขาด้วยเนี่ยแล้วเขาก็จะมาเบลเยียมเนี่ยคิดว่าตอนนี้กำหนดการยังไม่แน่ชัดนะคะแอนดูกำลังตามอยู่แต่ว่าที่เข้ามาคือจะมาตอนปลายเดือนมิถุนาก็จะมาที่เบลเยียมนะคะไปพบกับผู้แทนแล้วก็สส EU นะคะที่ซึ่งสำนักงานใหญ่อยู่ที่เบลเยียมเนี่ยหลายคนแล้วก็จะไปปารีสไปลอนดอนไปอิตาลีด้วยเนี่ยนะคะในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยจะมา 3-4 ประเทศที่ในยุโรปค่ะ Now I can give a little bit of information about how the Thai junta has pushed these trips forward. A lot of countries in Europe and also the United States, they're in a bit of a dilemma because they don't want to cut off Thailand because they're also worried that the Thai government will get very close to China, which has a different model. And so there's a lot of international politics going on. ก็คือจริงๆเนี่ยนะก็แน่นอนว่าทาง EU เองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนบริสุทธิ์อะไรหรอกก็เหมือนกันก็คือว่าในทางการเมืองเนี่ยก็ต้องการที่จะคุยกับประเทศไทยด้วยเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าต้องพยายามประสานอำนาจนะคะกับทางอิทธิพลทางจีนด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องทางการเมือง So I mean a lot of countries democratic countries they don't want to lose Thai they want to engage the Thai government but at the same time they want to encourage democracy and the junta has been exploiting that they've also been exploiting economic issues so for example from some very good sources I've been told that initially Prayut wanted to come to Paris to meet Macron and the French said no. They said, well, I'm sorry, you're not a democratic government, we can't meet. And then Somkit Jethrupatak, who's Prayut's economic advisor, said, okay, Thai Airways is going to buy a lot of new planes soon. We can buy them from Airbus or from Boeing. Airbus is a European company and Boeing is American. And they used this threat that unless Prayut could visit Paris, they would give the order to Boeing instead. And according to my sources, this has worked. So the French were not happy about it, but they don't want to lose this order, so they agreed to meet Prayut this year. Macron will meet Prayut. Yes. ก็บอกว่าประยุทธ์เนี่ยนะคะก็ใช้วิธีการแบบว่าแรงจูงใจทางเศรษฐกิจตอนต้นเนี่ยมาครอนเนี่ยไม่ต้องการพบประยุทธ์เพราะว่าบอกว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่เป็นประชาธิปไตยประยุทธ์ก็มีข้อเสนอก็คือให้สมคิดเนี่ยไปเจรจาบอกว่าถ้าไม่พบนะเราอาจจะซื้อโบอิ้งนะเราจะไม่ซื้อแต่เรากำลังจะซื้อเครื่องบินเพิ่มให้กับการบินไทยถ้ามาครอนไม่พบเราเนี่ยนะคะเราจะไปซื้อกับโบอิ้ง อันนี้นะคะก็เป็นตัวแบบว่าเป็นตัวแลกเปลี่ยนเนี่ยนะคะเอาเงินภาษีประชาชนไปแลกเปลี่ยนซื้อเครื่องบินให้เพื่อที่จะได้เข้าพบกับประธานาธิบดีมาครอนของฝรั่งเศสซึ่งตอนนี้ก็เลยว่าก็จะให้พบเพื่อที่จะขายเครื่องบินเนี่ยค่ะ So all of this is based on lies because I mean we even saw recently there was a poll done by a media company in Thailand that's actually quite favorable to the junta.And they found 96% of people are opposed to Prayut. But in Thailand, no one can say this because, as we know, it's illegal to protest. It's illegal to tell the truth. Every week, we're seeing more stories of people who criticize the junta going to jail. We even saw a Cambodian man who made a joke last week being taken to jail in Bangkok. We're seeing student protesters who are very brave.facing worse and worse charges. So in Thailand, nobody can criticize Prayut, even though we know privately many people are very dissatisfied with him. ก็คือว่าอันนี้นี่ก็เป็นประเด็นก็คือว่าถึงแม้ว่าในประเทศไทยเนี่ยนะคะอย่างประยุทธ์เองเนี่ยใช้กระบวนการมาตรการปิดกั้นมากมายเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นที่จริงๆไม่ได้เป็นที่ต้อนรับแม้จะมีการทำโพลก็มีการถึงขนาดในบรรยากาศที่ไม่เปิดอย่างนี้คน 96%
นะคะในการทำโพลก็ยังบอกว่าไม่เอาประยุทธ์เนี่ยนะคะแต่ว่าในสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเกือบทุกอาทิตย์นะคะจะมีการประท้วงนะคะมีการจับกลุ่มนักศึกษาผู้นำนักประท้วงเนี่ยแล้วก็ให้ข้อหาตั้งข้อหาแรงๆด้วยแม้แต่ว่านะคะคนกัมพูชานะคะที่เขียนโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของประยุทธ์ก็โดนเรียกไปจับข้อหาด้วยอะไรนี่เนี่ยเป็นสถานการณ์ในประเทศไทยที่ทุกวันเลยแล้วก็ข้อหาในการที่จะใช้กับคนที่แสดงออกทางการเมืองเนี่ยก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ So because Prayut is coming to Europe starting this month and later in this year too, and he's going to try to use these visits to create this lie that he's respected and supported. It's a responsibility of all Thais in Europe and all Thais in opposition outside Thailand to show the world that he's not respected. ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของคนไทยเนี่ยนะในส่วนของคนไทยที่อยู่นอกประเทศอยู่ในยุโรปเนี่ยการมาครั้งนี้นะคะคือก็เป็นเรื่องสำคัญของพวกเราที่จะต้องไปเป็นนะคะไปเป็นผู้ที่ไปทำหน้าที่ ที่จะไปขัดขวางการล้างภาพนะคะการล้างมือในอ่างทองคำของประยุทธ์ตรงนี้นะคะเพื่อจะบอกว่าสิ่งที่ประยุทธ์ทำกับประเทศไทยเป็นสิ่งที่นะคะมันไม่ชอบทำอันนี้ด้วย and there is a suggestions in the message in the message box here say that since Prayut is coming to Belgium there is a Belgium criminal court there we can try to submit a complaint from Thai people to sue Prayut during the time that he is in Belgium as being a criminal, you know, for Thailand. That is I think that's a very good idea, and I also think we should try everybody, especially people in Europe who believe in a democratic Thailand. We should make sure our voices are heard. I saw online a few years ago when you were involved in a protest in Milan against Prayut. It was very successful. I said we will come to that. Very upset about it. Yeah, we will come to that. We actually today I have prepared about 10 clips of protesting Prayut everywhere to remind people that it'd be interesting to see that. Also, I guess you might have a clip about it, but I was with you in Bonn a couple of years ago when a lot of Thai people marched through Bonn to protest in favor of Thai democracy, and that was one of the most impressive events I've ever seen outside Thailand. Yeah, we will see that too. And so why it's really important is that we've all seen these brave students and democracy activists in Thailand. They're still protesting almost every week. They've been facing sedition charges. Their families are being targeted. It's terrible what's happening to them, but they didn't give up. And they're facing big risks. Now, it's safer for people in Europe to protest. And if Prayut wants to come to Europe and try to pretend he's respected, it's up to the Thais who oppose him to gather together and protest openly and make sure the world can see that it's a lie. Yeah, I think there's a few things in that. But let me just put this conversation in Thai a bit first. ค่ะสำหรับคนที่ตามภาษาอังกฤษไม่ทันเนี่ยนะคะก็คือเราก็ได้มีการคุยกันแล้วก็มีข้อเสนอแนะจากนะคะจากทางเพื่อนเนี่ยนะคะบอกว่าไหนประยุทธ์จะมาเบลเยียมแล้วเนี่ยมันมีศาลอาจจะมีศาลอาญานะคะที่เบลเยียมด้วยเนี่ยนะคะที่จัดการกับพวกอาชญากรข้ามโลกได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะคิดวิธีการที่จะแบบว่าฟ้องประยุทธ์ที่ศาลเบลเยียมเลยในฐานะอาชญากรที่นะคะที่ปล้นแล้วก็ทำร้ายคนในประเทศไทยเป็นอาชญากรของประเทศไทยเนี่ยซึ่งอันนู้นก็บอกว่าก็ดีนะเราก็รู้สึกว่าก็ดีนะน่าจะเล่นประเด็นนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นทีมที่ทำเรื่องข้อมูลทางคดีอาญาระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยกันได้นะคะเตรียมข้อมูลได้พวกเราเนี่ยไปยื่นได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะเรื่องฟ้องประยุทธ์เลยที่ศาลเบลเยียมนั่นก็เรื่องหนึ่งแล้วก็มันมีการประท้วงก็คือประยุทธ์เนี่ยถูกประท้วงเยอะมากเลยนะคะแอนดูก็บอกว่าก็ได้เห็นในเรื่องการประท้วงของการประท้วงประยุทธ์ในหลายๆที่ประยุทธ์ไปเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคลิปสั้นๆของการประท้วงแต่ละที่เลยแบบตั้งแต่ประยุทธ์ขึ้นสู่อำนาจเลยเนี่ยนะคะโดนตลอดเลยนะคะแล้วก็งานนี้ที่เบลเยียมที่ปารีสที่ลอนดอนที่อิตาลีนะคะเราจะต้องไม่ปล่อยเราจะต้องทำให้มันยิ่งใหญ่
กว่าการประท้วงที่ผ่านมาด้วยเพราะว่ามันอั้นเต็มทีแล้วทางเมืองไทยเนี่ยก็ต้องการเห็นคนไทยที่อยู่ในยุโรปซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดเนี่ยนะคะร่วม 4-5 แสนคนที่อยู่ในยุโรปเนี่ยนะคะเป็นหัวหอกนำขบวนไล่ประยุทธ์ให้ประเทศไทยสักทีหนึ่งเนี่ยนะคะ let's see a bit of when Prayut is coming into power there is massive protest immediately yes. and it's from that I have done just a short clip each from the day that he is in the power and the protest in Thailand, protest in Milan, protest in Malaysia, protest in Japan, protest in Paris, New York, in Bonn. Wow, just short clip. Let's go through that and then yeah นะคะก็คือตอนนี้เนี่ยไหนๆก็แบบว่าเราต้องเตรียมรับมือการประท้วงแล้วก็การมายุโรปครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องประท้วงให้มันใหญ่กว่าครั้งอื่นๆเพราะฉะนั้นเราไปย้อนดูนะคะการประท้วงประยุทธ์ที่ผ่านมากันหน่อยนะคะตั้งแต่ประยุทธ์ขึ้นสู่อำนาจเลยเป็นคลิปสั้นๆที่ทำให้ดูกันนะคะเพื่อเตือนความจำเท่านั้นเองในคลิปยาวๆเนี่ยมันมีจรรยาหรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้แชร์ไปแล้วแต่ว่าเรามาดูคลิปสั้นๆกันอันนี้ที่ประเทศไทยผมประชาชนครับผมโดนปล้นสิทธิ์ครับจากกองโจรที่มีอาวุธครับถ้ารถจอดอยู่ข้างในเข้าไปเอาได้ป่ะเนี่ยไปเจอกันไม่ถูกพี่แล้วก็ต่อไปจะเป็นคลิปแรกที่ประท้วงประยุทธ์ที่ยุโรปเลยนะคะที่ประยุทธ์มามิลานจำได้ไหมคะปี 2014 หลังจากไม่กี่เดือนเนี่ยประเทศแรกที่ก็ออกมาเจอประท้วงเลยค่ะสำราญบนหัวคนสามานโสมงปลดมันออกไป First trip for Europe is to Milan and he faced with protest there from the activists and student activists from Milan. You get the words of thank you from 15 millions of people in Thailand for saying to Italy that a dictatorship from Thailand is not welcome in Italy. He is here in Italy. Do you welcome him? Do you welcome dictatorship? Do you welcome dictatorship? Let's say no. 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 And he is not the last one. He is the 12th dictatorship that ran in Thailand for many years. And I am here with the Thai, and we want thank you for saying no to dictatorship and for saying that the future of the world, there is no military dictatorship in the future of the world. Gracias.
หลังจากนั้นเดือนธันวาประยุทธ์มาเลเซียนะคะสำราญบนหัวคนมาเลเซียมาเจอประท้วงสสแล้วก็เพื่อนฝูงที่มาเลเซียประท้วงอีกนะคะหลังจากแล้วก็หลังจากนั้นไปญี่ปุ่นโดยคนไทยในญี่ปุ่นนะครับก็มีการถือป้ายประท้วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาระหว่างเดินทางเยือนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการพร้อมเรียกร้องให้มีการยกเลิกการใช้กฎอัยการศึกครับเพื่อผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจที่สำคัญระหว่างไทยและญี่ปุ่นได้แก่ความร่วมมือระบบรางของไทยการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเผยแพร่ภาพประชาชนกลุ่มหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นยืนถือป้ายผ้าโจมตีรัฐบาลพร้อมทางเรียกร้องให้ยกเลิกกฎอัยการศึกและเร่งคลี่คลายคดีนายฮิโรยุกิช่างภาพและนักข่าวชาวญี่ปุ่นที่เสียชีวิตในช่วงการสลายการThen in Paris, after he arrested a lot of students during the protests in Thailand, so we have activities like any people in exile in Paris. We organize protests at the Republic Square in Paris. Amnego Jalan Pitapichai is, the government to exile also there in Paris. You haven't joined us yet in Paris, no, Andrew? The Katok Etudiant L'Assemblée Pacific. At the moment in Thailand, there is demonstrations almost every day, and students have been put in jail. Yeah, next one is Pour les droits de l'homme et nous sommes ici parce que la Thaïlande a jusqu'à très récemment été une démocratie qui soutenait et qui avait permis à tous les pays ศึกษาทันทีเลยนะคะมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายที่สากลเขาเป็นเลยค่ะปล่อยนักโทษการเมืองด้วยได้รับความยุติธรรมค่ะขอให้พวกเราช่วยเป็นกำลังใจให้บุคคลเหล่านั้นด้วยนะคะแล้วเราต้องการประชาธิปไตยที่มาจากไหนมาจากไหนออกไปประยุทธ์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 ออกไปเอาประชาธิปไตยของกูขึ้นมาเอาประชาธิปไตยของกูขึ้นมาไอ้ประยุทธ์มึงออกไปประยุทธ์ออกไปวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมานะครับคนไทยในหลายรัฐของสหรัฐอเมริการวมทั้งจากประเทศเดนมาร์กแคนาดาก็มาร่วมชุมนุมกันที่บริเวณหน้าสำนักงานใหญ่ขององค์การสหประชาชาติในกรุงนิวยอร์กนะครับในนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อต่อต้านการเดินทางมาร่วมประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติครั้งที่ 70 นะครับของพลเอกประยุทธ์พ่อแม่พี่น้องคนอีสานบ้านเฮาค่ะกับพ่อแม่พี่น้องคนภาคเหนือภาคใต้ทุกภาคตะวันออกน้ำค่ะมือนี่เฮามาต่อสู้โดยการแสดงออกทั้งสัญลักษณ์ UN ค่ะเพราะว่าบักประยุทธ์มันหนาด้านหลายค่ะมันนี่เพราะว่าซึ่งเป็นคนอเมริกันเองก็ร่วมต่อต้านรัฐบาลคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยเหมือนกันนะครับโดยเรียกร้องที่จะให้พลเอกประยุทธ์นั้นขึ้นศาล ICC นะครับในการที่จะเอาความผิดกับการทำร้ายประชาชนโดยแอบอ้างสถาบันและข้างความชอบธรรมต่างๆในการปล้นประเทศไทยทั้งนี้พวกเราคนไทยในอเมริกาที่รักชาติต้องการเรียกร้อง3ข้อดังนี้ 1. คืนอำนาจให้ประชาชนคนไทยโดยเร็วโดยนำรัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งเป็นของประชาชนกลับมาใช้ข้อ 2. หยุดริดรอนสิทธิและเสรีภาพของประชาชนข้อ 3. ทหารกินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนต้องเป็นของประชาชน We will not vanish without a fight. We are Thai. We know that military might abuses human rights. Human rights matters. We are Thai. Our brothers and sisters are victims of the junta's government's widespread campaign of intimidation, detention, imprisonment, and torture. We will not forget. Justice matters.
And don't forget also district Thai. Did you heard about that also during the Hunger Games? So okay, now we are back. That's all. That is a reminder, and then we end with this district Thai pictures, in London. Oh no, next one. Next one is Born. Let's come and see Born before we come back to our talk and the preparation. Was wollen wir? Demokratie! 7-8. Das Militär wird abgeschafft. Kajut wird platt gemacht. Kajut hat den Senat. 9 und 10. Der Widerstand muss weiter gehen. Der Widerstand noch weiter sehen. 1, 2, 3 und 4. 1, 2, 3, 4. 9 und 10. 9 und 10. Okay, just a minute. I saw it. Okay, yeah, that's other snapshots of protest ประยุทธ์ everywhere he goes he meet with protest ค่ะนั่นก็เป็น snapshot นะคะการประท้วงประยุทธ์ในหลายๆที่ผ่านมานะคะที่ทั้งเรามีส่วนร่วมด้วยหรือว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศอื่นๆร่วมกันด้วยค่ะ So, it's really inspiring to see these videos. I was at some of the events. I was in Bonn. I was very inspiring, and there was literally many dozens of Thais who were there bravely protesting. And this is a time when it's up to the Thais living abroad to really step up, because we've seen how brave the students are and the activists are in Thailand, but they face such terrible restrictions. It's so hard for them. So every time Prayut comes outside Thailand, I think it's the job of all of us who believe in Thai democracy to greet him with a protest, because it's much safer for people to do it outside Thailand, and we don't want to leave it all to the students and the activists inside Thailand because we're facing so much pressure. When he comes outside Thailand, we've got to be ready for him, and we've got to show that he's not welcome. Yeah. นั่นนะที่บอนเนี่ยนะคะพวกเราอยู่ตรงนั้นเยอะเลยตรงนั้นมันมีเวทีสัมมนาของมหาวิทยาลัยบอนซึ่งเป็นกิจกรรมใหญ่นะคะไปกันเต็มพรึบนะคะพวกคนที่ทำเรื่องเมืองไทยเนี่ยนะคะทั้งนักวิชาการนักแอคทิวิสต์เนี่ยก็ไปเจอกันนั้นเป็นการเจอกันครั้งที่ใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็คนไทยก็มากันเยอะมากอันนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับแอนดรูแล้วก็พวกเรามากเลยว่าคนไทยในยุโรปนะคะมีส่วนร่วมมากแล้วก็ so yes I know that ประยุทธ์ get by with his successfully suppress people in Thailand, but by not shooting anyone to death, because he knows if there is violence crackdown, that is the point of unacceptable to internationals. So his method in the past is already using the military court, the court system, and then giving a less violent to one of those protesters or put one here and there in jail for these past 4 years, and he get by with that, and that is the tactic he used. That need to be saying that, to reminding to the European unions, that should not be the point of not pressuring Prayut harder into
returning or more was solid promising of returning democracy in Thailand just put in Thai let me put in Thai ก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่นะคะประยุทธ์ใช้ที่ทำให้รักษาอำนาจตัวเองอยู่ได้ยาวมาจนถึงบัดนี้ก็คือการแบบว่าใช้สารทหารใช้สารคือการไม่ยิงคนตายเลยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งก็คือว่าถ้ามันมีข้ามเส้นฆ่าคนตายเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นจุดที่นานาชาติจะรับไม่ได้เลยกับความเป็นเผด็จการเพราะฉะนั้นประยุทธ์ก็ซื้อเวลาตัวเองด้วยการแบบว่าสร้างความวุ่นวายให้กับผู้ประท้วงในการออกหมายจับบ้างในอะไรต่างๆบ้างเนี่ยส่งเข้าคุกบ้างเนี่ยฮะแล้วก็เพื่อกันไม่ให้เกิดแล้วก็ใช้การตรงเนี้ยเพื่อที่จะยื้อเวลา and that is not done simply also because he threatened or he signal every time of there is announced of protest he signal the message on the time that this will provoke violence or there will be bomb here and there so there will be bomb in the south and things like that so that kind of a strategy he used to fear to to create a fear for the people I mean, they use many strategies. As you said, they're quite smart compared to previous regimes. They don't shoot people dead on the street anymore. And if they did that, I think more Thais would rise up. So they learn. So instead, they use the law to threaten people and jail people. We've seen many people that have never done anything wrong facing many years in jail. And we made all these brave students and activists who just came out to ask for elections. They're being charged with sedition, which is a really, serious crime, which carries serious penalties. Yeah. So they're facing all these legal threats. A second tactic they use very effectively is they harass the families of people. Yeah. That's happened to me. Yes. My wife and my son were detained. And I think all of us who've been involved in this movement have had people harassing our friends and our family, which is the effective tactic. Because even if many of us are willing to stand up for ourselves, when they start attacking your parents or your relatives, or it's a horrible thing. And so that's another very effective tactic. And a third thing they are very effective at is they can just lie. Yeah. And nobody within Thailand can contradict them because it's against the law. So this is why they have become bold enough to think they can come to Europe and Pryor can pretend that he's respected. And it's the duty of all of us to, I think, be there to show that it's not true. Because one thing about the junta, in some ways they're very strong. They can harass us, they can harass our family, they can lie, they can control the media, but they hate protest, they hate criticism. They're so sensitive. Okay. And so if we can just stand up and do it in a safe place like Europe and show them that people don't agree with them, that will be really effective. Yeah. Okay. ก็คือประยุทธ์นะคะอันเดียวก็บอกว่ามีคือหลายเทคนิคแต่เทคนิคเด่นๆที่ประยุทธ์ใช้เนี่ยในการที่จะปิดปากคนไทยด้วยเนี่ยนะคะก็คือใช้กระบวนทางกฎหมายนะคะคือโจรเนี่ยนะคะฆ่าฉีกกฎหมายทุกฉบับแต่ว่าใช้กฎหมายเก่งที่สุด ในช่วง4 ปีที่ผ่านมานะคะจับด่านะคะเข้าส่งคนเข้าคุกแล้วก็บีบให้ต้องมาประกันตัวแล้วพอกดดันไม่เท่าไหร่ก็ปล่อยแต่ว่าแบบทำให้คนยุ่งยากตลอดเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาใช้ก็คือการข่มขู่ใช้กระบวนการเอาครอบครัวเนี่ยนะคะความปลอดภัยของครอบครัวเนี่ยเอามาข่มขู่นักกิจกรรมไม่ให้กล้าทำอะไรเนี่ยแอนดรูก็เจอนะคะแฟนแล้วก็ลูกของแอนดรูนี่แบบว่าโอ้โหโดนคุกคามถึงบ้านจนต้องแบบว่าทำเรื่องกันจนต้องรีบไปนะคะออกมาอยู่ที่นี่โดยไม่งั้นไม่ได้เลยนะคะแอนดรูทำงานไม่ได้เลยถ้าไม่ได้เอาภรรยาและลูกออกมาจากประเทศไทยเนี่ยนะคะแล้วก็เรื่องที่3ก็คือเรื่องของคำโกหกประยุทธ์มันช่างโกหกมันโกหกเก่งนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่แบบโกหกไม่สนใจด้วยนะคะI have clips of Prayut, lying. Like I actually make the fool about his lying for 1 hour, but today I will just have 30 minutes, 30 seconds later to remind of what is a Prayut,ก็คือเรื่องของคำโกหกเนี่ยแหละนะซึ่งเดี๋ยวจะดูคลิปไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวจอมโกหกมาก
แล้วก็บอกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการมายุโรปของเขาเนี่ยสิ่งที่เผด็จการไม่ว่าเขาจะใช้กฎหมายในประเทศไทยปิดปากคนในประเทศไทยยังไงข่มขู่คุกคามคนในประเทศไทยได้ยังไงนะคะโกหกกับคนในประเทศไทยได้ยังไงบ้างแต่ว่าสิ่งที่เผด็จการกลัวที่สุดคือการประท้วงประจานนานาชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราต้องทำให้เทคนิคที่ประยุทธ์ใช้สำเร็จในประเทศไทยเนี่ยนะคะมันถูกประจานที่ในยุโรปนั่นหมายความว่าการประท้วงของเขาที่ยุโรปเนี่ยจะต้องเกิดกันทุกจุดที่ประยุทธ์จะไปนะคะแล้วก็ต้องมีการเตรียมตัวกันเลยตั้งแต่ตอนนี้นะคะเนี่ยก็เลยบอกแอนดรูว่ามันมีคลิปที่ให้เห็นว่าประยุทธ์เป็นใครเนี่ยสั้นๆ2คลิปแอนดรูอยากดูไหม Do you like to see it อยากดูนะคะประยุทธ์2คลิปจริงๆแล้วเราทำคลิปประยุทธ์ที่แบบเป็นชั่วโมงเลยที่แบบเอาคำพูดโกหกเขามาเละซะ1 ชั่วโมงเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยเอาให้ดูสั้นๆแค่นั้นเองอันแรกนะคะเป็นคลิปที่ประยุทธ์บอกว่าจะเลือกตั้งจะรับปากจะเลือกตั้งแต่ก็ไม่เลือกตั้งสักทีนะแอนดรูอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องรีมายพวกทางพวก EU ด้วยนะถ้ากฎหมายลูกมันเสร็จก็ภายในสิ้นปีมันก็จบแล้วก็เตรียมการเลือกตั้งใช่ไหมเลือกตั้งมันก็ไปออกประมาณต้น59เป็นอย่างไรแต่เราก็ยืนยันว่าเราจะเดินหน้าไปตามรูปแบบของเราแล้วก็จัดการเลือกตั้งปี60ให้ได้นั่นคือหลักการสำคัญนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงก็ใช่ก็มีไหนมันทำไมมันเป็นยังไงอะฮะมันจะขาดใจตายกันหรือไงIt's a bit difficult to control the sound because of the delay of the when you watch the live and then you control the operation here. So next clip is when he how rude, how rough, how nasty Prayut is with the journalist. So have a look. เขาคนไทยเขาเป็นคนไทยเขาเป็นคนไทยโง่ก็ไปหาเองคำตอบอ่ะเธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคุณไว้ใจคนอื่นหมดทุกคนแต่คุณไม่ไว้ใจผมไร้ค่าทำอะไรโต้โหที่แบบนี้อย่ามาเป็นสื่อเป็นอะไรก็ได้พละศึกษาเป็นผู้นำในท่าทางการบริหารร่างกายในจังหวะต่างๆลืมเปิดไมค์ทุกทีเลย โอเคนั่นก็เป็นสั้นๆนะคะของการเตือนความจำว่าประยุทธ์เป็นใครแบบสั้นๆ30 วินาทีนี่ก็แบบนะคะ Did you aware of that? Have you heard? Did you see all of those nasty words? Yeah, I saw. ความจำว่าประยุทธ์เป็นใครแบบสั้นๆ30 วินาทีนี่ก็แบบ Did you aware of that? Have you heard? What happened with the sound? Yeah, I saw. Yeah, I think it seems the sound should be okay นะค่ะค่ะถ้าเทคนิคก็ขอผิดพลาดทางเทคนิคบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะคุมคนเดียวหมดเลย แล้วก็พอเวลาถ่ายทอดคลิปเราจะปิดเสียงพอปิดเสียงมันดีเราก็ลืมค่ะว่าเราไม่ได้พูด Andrew did you put the mic on in your side can you turn it off I turned it off yeah เทคนิคก็ขอผิด I also doesn't but it seems that it's a mic reserve โอเคค่ะนั่นแหละค่ะประยุทธ์ so let's see how we can prepare for his visit because it's quite a short period of time and then he doesn't really tell the time yet and then it's so difficult to arrange in exact time because there are lots of
preparation to be done, especially in Belgium. You know, the mobilize people to go there and booking the hostel and everything and preparations, and we should also try to meet numbers of European parliaments that more friendly to the left as well. You know, ก็คือว่าตอนนี้มาลองคุยกันเลยว่าเวลาสั้นแล้วนะคะก็คือถ้าประยุทธ์มาปลายเดือนเนี้ยนะถ้าประยุทธ์มาปลายเดือนเนี้ยมันเตรียมการยังไงนะคะคือตอนนี้วันที่ชัดๆเนี่ยยังไม่ได้มาแอนดรูก็ยังไม่ได้มาแต่ว่าถ้าไปเบลเยียมเนี่ยซึ่งเป็นศูนย์กลางใหญ่ของรัฐสภายูโรเปียนยูเนียนของรัฐสภายุโรปที่นั่นเลยเนี่ยนะคะพวกเราที่จะไปประท้วงกันตรงนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมงานเยอะก็คือประยุทธ์ไปพบสสเราก็ต้องไปพบสสยุโรปด้วยนะคะอย่ามีคำแนะนำว่าฟ้องเลยฟ้องประยุทธ์ในเบลเยียมตรงนั้นเลยให้เป็นข้อหาอาชญากรนะคะของที่ทำร้ายคนในประเทศไทยอันนี้ก็น่าสนใจนะคะทีมงานคิดได้เลยเริ่มทำกันได้เลยแล้วก็การเตรียมการทางลอนดอนเนี่ยเราไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่คนที่อังกฤษค่อนข้างจะเยอะนะคะอยู่แล้วเป็นพื้นฐานปารีสก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะคะอิตาลีเนี่ยเป็นจุดที่เราไม่ค่อยคุ้นคือเบลเยียมกับอิตาลีเนี่ยเป็นจุดที่เรายังไม่เคยไปประท้วงแล้วก็ไม่มีกลุ่มก้อนอันนี้พวกเราทางยุโรปส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะต้องระดมตัวกันไป I think that in London I not very much worried because you have lots of people there, you know, and then usually definitely there will be many groups, students and Thai people in London will host it. In Paris it's not so much worried too because we have people there, but in Belgium and in Italy, that is something that we need to mobilize because we don't know many groups of the Thai there yet. And but one thing that's useful in mainland Europe is we have the Schengen, right? So if you're wherever you live in Europe, you can travel. And when we did the Bonn protest a couple of years ago, I was very impressed. People brought tents, they slept in their cars. They were willing to travel, you know, out of their country in Europe and come to different places. There was tents, there was cars, everybody looked after each other, people cooked for each other. So I think that's what we have to really focus on. Yeah. But I think the first step is really just to find out, you know, how many people in Europe are ready to stand up and protest. Because, you know, I mean, the junta always claims that people like you and I are leading some evil conspiracy to destroy the government. Actually, I wish we were so well organized, but speaking for myself, I'm not very organized. I'm terrible at leading conspiracy because I can't organize things very easily. But I think we should be organized. So I think the first step for anyone listening to your show today is if they live in Europe, if they want to help, please contact you or contact me or contact somebody and let's try to get a list of people who are willing to travel and willing to protest because that can make such a big difference. Yes, that is what the purpose too ค่ะก็คือว่าอย่างก็คือในช่วงคืออันดูประทับใจที่บอนมากนะคะที่บอนเพราะว่าโอ้ยคนไทยมากันจากหลายประเทศเลยนะคะก็คือแบบว่าในเชงเก้นเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ก็คือยิ่งในเมนแลนด์ทางตอนใต้เนี่ยนะคะขึ้นรถไฟมาสะดวกเลยมาเบลเยียมมาอะไรเนี่ยนะจากหลายที่เนี่ยแต่ว่าที่บอนก็คือว่าคนก็เอาเต็นท์มาเอามานะคะแล้วก็อันนี้เป็นช่วงหน้าร้อนก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะก็คือเรื่องที่พักแต่ว่าเราเชื่อนะคะว่ามันจะต้องมีโฮสต์ที่คนไทยที่เบลเยียมจะต้องอาสาตัวมาแน่เลยมาช่วยกันรับรองนะคะก็ติดต่อจัญญามาได้นะคะแอนดรูมาได้นะคะคนที่อยู่เบลเยียมเนี่ยหรือว่าอิตาลีเนี่ยนะคะถ้าเข้าไปนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเบลเยียมน่าจะเป็นเวทีหลักการประท้วง I think Belgium should be the main for protest because of the European Parliament is there. Well, Belgium is going to be the first visit. This could be even later this month. It's quite soon, so we've got to be ready. Yeah. ก็คือที่เบลเยียมเนี่ยน่าจะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญก็คือว่าเขาไปที่นั่นนะคะพวกเราที่จะคือพวกอังกฤษมาไม่ยากเลยข้ามช่อง2ชั่วโมงชั่วโมงนึงถึงปารีสไปถึงเบลเยียมถึงนะคะแอนดรูบินไปถึงจัญญาก็บินไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมาเบลเยียมน่าจะเป็นได้แต่ว่าถ้ามันจะต้องค้างคืนกันเนี่ยนะคะใครบ้านใครที่รับเพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะแอนดรู most of the rich people they are not rich and look at the New York.All of the New York restaurant owners usually yellow and they are organized, you know, to support Prayut. But the lecturers are people who struggling too. Even when they are in Europe, in the US, they have determination, but they are to travel
from where to where is a big decision for them as well. So the facilitations need to be prepared in terms of hosts. Like in Bonn, we have very good hosts to host for food, to accommodations and things like that. So that is the thing. And I think we can try, you know. I think we can do it. I think I know some people, and you know some people who can host in most places. I know restaurants in every city in Europe that supports this movement. I also think, you know, I'm a big fan of the red movement, but this is beyond the red shirts. If you're a student, if you're a red shirt, if you're even a yellow shirt who wants democracy in Thailand, you should come and protest against Pryor, because as we know, there's many yellow shirts now that are anti-Pryor. So this is a broad movement, and I think we can find a way in any city in Europe to help accommodate people if we work together. So the first step is to know who's willing to stand up and help. And obviously they might not want to talk publicly about that, but they can talk to you. They know how to contact you anytime. You know, people can talk to me also if they want. So if we find a way to get people together, I'm sure we can figure it out. And like I say, you know, the event I enjoyed the most in Europe was the Bonn event, where people brought tents, they brought camper vans, everybody helped everybody else. We got about, really I think, difference. In Bonn, I think there must be about 10 restaurants, you know, who are friends, bring their food and set up food court and everywhere. And so ค่ะคือแอนดูประทับใจบอนมากนะคะทีมบอลทีมเบอร์ลินเนี่ยพวกเราขอบคุณทีมเยอรมันเนี่ยนะคะพวกเราขอบคุณมากที่บอนเนี่ยเพราะว่าร้านอาหารที่เบอร์ลินที่เยอรมันหลายที่เนี่ยนะคะมาดูแลผู้ร่วมประชุมนะคะทั้งในงานสัมมนาแล้วก็ในช่วงประท้วงเนี่ยกันที่พักอาหารเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดแบบบอนได้เนี่ยโอ้โหเลยปลื้มนะคะก็คือเราก็บอกว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยเขารู้จักร้านอาหารไทยเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นที่เบลเยียมนี่ก็มีเยอะเพราะฉะนั้นในเรื่องการประสานงานที่จะลองคุยดูของกลุ่มที่เบลเยียมที่จะรับรองพวกคณะไปประท้วงประยุทธ์ได้เนี่ยคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังมีความหวังที่น่าจะทำได้หรือว่ากลุ่มที่เบลเยียมเนี่ยนะคะที่จะอาสาตัวมาเนี่ยก็ติดต่อหรือว่าคือครั้งนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่จะเป็นภาระหน้าที่ของคนเสื้อแดงในยุโรปเท่านั้นอ่ะสิ่งที่มันชัดเจนก็คือว่านักศึกษาคนที่รักประชาธิปไตยคนที่แม้รักเจ้าแต่ไม่รักประยุทธ์ไม่รักเผด็จการรักเจ้าและรักประชาธิปไตยเนี่ยนะคะถือโอกาสมาร่วมกันเลยนะคะมาร่วมกันไล่ประยุทธ์งานนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นภาระของคนที่เป็นแสดงอย่างเดียวนี่ก็คือเป็นเมสเสจที่อยากจะบอกก็คือว่าทุกกลุ่มนะคะโดยเฉพาะกระบวนการนักศึกษาในยุโรปนี่ค่ะเพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนฝูงเอามาด้วยแล้วก็กลุ่มนักแอคทิวิสต์นะคะกลุ่มนักแอคทิวิสต์ที่เกี่ยวข้องเรื่องการเมืองไทยหรือว่าสนใจเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยนะคะเพื่อนฝูงดึงมาได้หมดเลย I think an activist groups also like the local activist group because there are lots of relationship of development aids and organizations from Europe to Thailand. I think we should reach out to them as well to come and help with the level. I really agree. I think any protest, it should mainly be Thai people protesting because this is a Thai issue, but I think that there's nothing wrong with having help from progressive groups from Europe, and we all help each other. We all believe in the same thing. Yeah. So even though I think Thais should maybe be the public face of the protest, I think it's perfectly a great idea to get other groups involved. Yeah. And you know, I mean, I often hear from so many people in Europe and so many Thais. They say, "I support the students. I support democracy activists. I wish I could do something, but I feel helpless." Well, you don't have to feel helpless. If you live in Europe and you're a Thai, if you come and help protest when private visits, you're doing something really useful. And compared with the dangers that the students are facing, this is actually quite safe. So I wish people would come and do it. ค่ะนั่นคือแอนดรูก็แบบว่าเต็มที่เลยบอกว่าอยากให้คนมานะคะบอกว่าแบบว่าพวกเขานี่แบบว่าเสียสละทั้งงานทุกอย่างเลยเพื่อประเทศไทยถ้าไม่ใช่คนไทยเองโดยซ้ำไปใช่ไหมถือว่ามันเป็นภาระหน้าที่แล้วก็เห็นด้วยว่าองค์กรที่ก้าวหน้าเนี่ยเราก็ดึงด้วยได้แต่ที่สำคัญที่สุดคนไทยเนี่ยนะคนไทยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมากันมาร่วมกันที่จะส่งเสียงไล่ประยุทธ์ด้วยเพราะว่าประเด็นหนึ่งเรามีเรื่องที่คือนอกจากการไล่อย่างเดียวแล้วเนี่ยมันมีประเด็นข้อเสนอของ EU ต่อประยุทธ์เนี่ยซึ่งเป็นข้อเสนอที่เราเอามาขยายผลต่อแล้วก็เพื่อ
เรียกร้องกดดันต่อด้วยคือ EU ไม่ได้คือประยุทธ์เนี่ยไปให้ข่าวแบบบิดเบือนว่า EU จะเปิดเจรจาสัมพันธ์ด้วยนะคะโดยไม่ได้บอกข้อเสนอ14ข้อของ EU นะคะกับประยุทธ์เนี่ยนะคะซึ่งjust minute นี่นะคะก็คือประยุทธ์there was like since December last year the EU and with the Ministry of Foreign Affairs of Thailand tried to negotiate to get Prayut to come and then to revive relationship with the EU and they make a big news in Thailand that EU is going to renegotiate with the term with Prayut which had been freezed since military coup in 2014 but the news bypassed the conditions that the EU have posed to the General Prayut, and so I just bring these conditions to remind people that actually this is a legitimate point of people in Europe also, and especially the Thais in Europe who was kind of like sometimes feel that protest is something like not true, not good thing. But if you look at the conditions that the EU has posed to General Prayut, you will see that there is very legitimate ground that we back up the EU parliaments to put pressure to the Thai juntas. And that's very important. The junta is, as I said, Prayut lies. They're trying to pretend that Prayut can go all around the world and people like him and they think he's a legitimate leader. That's not really true. Just because he's visiting Brussels or visiting London or Paris, it doesn't mean they accept him as a legitimate leader, but they're also pragmatic. So they feel they have to deal with the leaders that exist. Yeah. But if we allow the junta to tell these lies without showing that people oppose him, then they're able to win the game, and we want to avoid that. Yeah. Andrew, I'm going to go through quickly of these 14 points in Thai because this is something to tell the European Union also that we are watching you, but you cannot exchange acceptance with the buying Airbus on the time and he cannot do that so we also tell EU that you have the obligation to uphold too in term of Thailand เนี่ยก็คือว่าจะเตือนสั้นๆนิดหนึ่งก็คือว่าในส่วนที่ EU ได้บอกประยุทธ์ไว้เนี่ยก็คือเราก็ต้องเตือน EU ด้วยนะคะก็คือว่าตอนนี้ EU มีรัฐบาลขวาเยอะก็คือบอกว่าคุณจะไม่สนใจประเทศไทยเพื่อที่จะขาย Airbus กันต่อไปแบบไม่หยุดหย่อนนี่ไม่ได้เพราะว่า EU เองก็มีพันธกิจเรื่องการที่จะต้องปฏิสัมพันธ์กับประเทศที่นะคะที่ยอมรับสิทธิเสียงของประชาชนเราจะมาดูกันอันนี้ที่เห็นนะคะก็เปิดให้ดูยาวเลยเนี่ยนะคะก็คือว่า14ประเด็นที่ EU เนี่ยนะคะได้ทำกับรัฐบาลไทยทั้งสื่อไทยเนี่ยไม่ค่อยเอาไปพูดถึงกันเท่าไหร่เนี่ยนะว่าเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่เกี่ยวกับการเมืองหมดเลยนะคะเงื่อนไขที่คือให้ประเทศก็คือว่าความสัมพันธ์จะฟื้นเต็มที่เมื่อตั้งแต่ข้อ2เลยนะคะก็คือย้ำเลยว่าให้ประเทศไทยเนี่ยคืนสู่กระบวนการด้านประชาธิปไตยเร่งด่วนที่สุดข้อ3นะคะเขายังมีความกังวลอยู่เรื่องของการละเมิดสิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองและเสรีภาพเดี๋ยวให้ย้ำนะให้ปฏิบัติตามเรื่องนี้4เรื่องสถานการณ์สิทธิมนุษยชน5การเลือกตั้งที่จะต้องเกิดขึ้นภายใน150วันหลังจากผ่านรัฐธรรมนูญมาแล้วซึ่งก็ยังไม่เกิด6ลดการดำเนินคดีต่อพลเรือนในศาลทหารรวมถึงคดีความหมิ่นเกี่ยวกับคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพด้วย7นะคะจะทบทวนความสัมพันธ์เมื่อพิจารณาความคืบหน้าในประเด็นที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคือสิทธิมนุษยชนการเลือกตั้งการรัฐบาลพลเรือนที่ได้รับการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่การยกเลิกการปิดกั้นเสรีภาพของประชาชนการจัดการเลือกตั้งที่น่าเชื่อถือและมีเปิดให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมอย่างยุติธรรมประชาธิปไตยใต้รัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็เนี่ยคือคอนดิชันต่างๆเหล่านี้ก่อนถึง EU จะพร้อมเต็มที่กับการเปิดรับประเทศไทยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความชอบธรรมที่เราจะต้องไปเช็คบินกับ EU ด้วยว่าคุณต้องเหนียวแน่นกันตรงนี้ค่ะ I don't see any these 14 points in English in any of English news. I got only one from Thai news. Yes, okay, I'll see if I can find it. But I think it's really useful for Thais in Europe to put pressure on the authorities. And one of the many lies that people are told in Thailand is like,
if you protest in Europe against the private, you're anti, you don't support Thailand, you hate Thailand, which is nonsense. I mean, as you know, if you really love your country, you're willing to criticize leaders who are wrong, and you're willing to embarrass them abroad if necessary. And that's not a sign that you're not a real Thai or you don't love Thailand. That's a sign that you're really brave and you do love Thailand. Yeah. นะคะก็คือบอกว่าวันนี้งานนี้เราต้องฝ่าด่านนะก็คือมันมีการพยายามที่จะปิดเขาเรียกว่าอะไรนะคะดึงกะลามาครอบหัวคนไทยที่อยู่ในเมืองนอกด้วยนะคะคือคนไทยเนี่ยจะกลัวมีความกลัวพวก authority มีความกลัวพวกกลไกรัฐนะคะไม่ค่อยกล้าจะประท้วงอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่จะมาบอกว่าเนี่ยนะคะเราจะต้องแบบว่าแสดงความเป็นไทยด้วยการแบบว่านะคนผู้นำของประเทศไทยมาก็ต้องให้การต้อนรับเนี่ยโดยไม่สนใจว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อความเป็นเกียรติเป็นสีความดีงามของคนไทยอะไรเงี้ยบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่อ่ะนะคะความเป็นไทยความเป็นไทยเนี่ยก็คือการที่ต้องยืนหยัดในการที่รู้จักสิทธิ์ด้วยนะคะในการร่วมกันส่งเสียงการแสดงออกเรื่องของการสิทธิเสรีภาพของคนในประเทศบ้านเกิดด้วยนะคะอันนี้ก็ใช่ you make the point also yeah because of the a lot of the message and controls through the Thai embassies they're very strong very strong here also in Europe and in the US I think you might heard that in the US they even visit outspoken person at their home the embassy peoples and here in Europe also they try to they try to threatening the Thais not to participate or engage in any political actions. Yeah. I mean, this is very common, and especially under the new regime, and there's a lot of this controlled out of Munich, and they're monitoring people all around Europe and the United States. They're threatening people. But let's be clear: this is illegal in Europe. They have no legal right to threaten you. As a Thai resident of Europe or America, if you want to make a political point peacefully, that is your right. Yeah. If anybody from the embassy or anyone from the Thai regime threatens you or harasses you, they are breaking the law. Yeah. And don't allow them to bully you. Yeah. ก็คือนี่ชัดเจนก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะของคนในยุโรปนี่คือเราอยู่ในกฎหมายที่ยุโรปเนี่ยนะคะแม้แต่ว่าเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยหรือว่ากลไกรัฐไทยเนี่ยมาข่มขู่คุกคามพวกเราถึงที่เนี่ยนะคะเจอเรื่องของการคือคุณสามารถฟ้องเจ้าหน้าที่นั้นได้ในข้อหาที่เป็นคุกคามในเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องย้ำกันก็คือว่าขอบเขตของกฎหมายไทยเนี่ยมันมาไม่ถึงเราที่ยุโรปนะคะยิ่งอยู่ในยุโรปเนี่ยเราอยู่ภายใต้กฎหมายยุโรปให้คุณเลือกเอาคุณจะเลือกอยู่ภายใต้กฎหมายไทยหรืออยู่ภายใต้กฎหมายยุโรปนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องย้ำกันแล้วก็ให้กำลังใจกันในคนที่นี่ด้วย Yeah, I think there is many of the Thai in Europe they're quite aware of that, but they are afraid of the people at their home is threatened, or can be threatened by the juntas if they are spot of being active, politically active against the military coups or against the monarchies outside, and I think that it was holding the Thai people away from being more active. I think you're right, and but different things there's different dangers. So, for example, I think it's especially dangerous people to talk about the monarchy. You do it and I do it, but many people prefer not to do it. But if people are protesting against Prayut Chan-o-cha, who is the leader of an illegal regime, a military regime, coming to Europe, then that's nothing to do with the monarchy. Yes, and I think it's something that people can do quite safely, and I think they should do it. And so I'd encourage everybody, if you want Thailand to get better, don't leave it all to the students in Bangkok and the activists who are taking all these risks. Just come and stand up and hold a sign, and you're not breaking any law in Europe. You'll be safe in Europe, so please come and do it. ค่ะก็คือวันนี้เนี่ยนะคะก็ย้ำนะคะคือวันนี้จะเป็นการคุยกันยกแรกกับแอนดรูก่อนซึ่งเราก็คงมาคุยกันเรื่อยๆเพราะว่าเราจะต้องมาตามสถานการณ์เรื่องพวกประยุทธ์มายุโรปเรื่องว่าความคืบหน้าเรื่องการเตรียมการประท้วงเนี่ยก็คงมาคุยกันเรื่อยแต่ว่าก็ย้ำนะคะว่าการประท้วงไล่ประยุทธ์เนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเรื่องไล่เจ้ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการไล่เจ้านะมันคือไล่เผด็จการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวโดนนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับไปโยงในเรื่องนั้นแล้วก็อย่ายอมให้มีการจับไปโยงว่าไล่ประยุทธ์คือไล่เจ้าเพราะว่าประยุทธ์ไม่ใช่เจ้านะแล้วประเด็นก็คือเจ้าต้องมาช่วยเราไล่ประยุทธ์ด้วย เพราะว่านี่คือเผด็จการนะคะแล้วก็ประยุทธ์คือความอับอาย he is an embarrassment นะคะ of Thailand for 4 years ประยุทธ์เป็นความน่าอับอายของประเทศไทยAnd if you study how regimes like this work all over the world, it's not just in Thailand, they survive through fear. They make people afraid to stand up. And every time somebody stands up and challenges the fear, these regimes get weaker. Because they're just bullies. And like any bully, even in a school playground, if you stand up to them, they'll run away. So this is why I encourage people, don't be afraid. If you live in Europe, you're safe. Stand up and let's join the struggle because we can't let these people in Bangkok do it all alone. There's many people in Europe and America who support democracy in Thailand, and now is the time for them to stand up and join the struggle. ก็คือว่าอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ4 ปีแล้วประยุทธ์เนี่ยนะคะมันใช้ยุทธศาสตร์แบบว่ใช้กฎหมายโจรมาเล่นงานคนนะคะที่ต้องการประท้วงไล่เขาหรือเรียกร้องประชาธิปไตยมันอย่างมากเกินพอแล้วประยุทธ์ใช้ยุทธศาสตร์ของการกดดันครอบครัวมานานเกินไปประยุทธ์โกหกคำโตมาจนถูกจับผิดมาได้ตลอดเวลามันมากเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเรื่องของการประท้วงไล่ประยุทธ์โดยที่มาจากยุโรปคราวนี้เป็นเรื่องจำเป็นมากนะคะคือแอนดูนี่แบบมุ่งมั่นมากเลยนะคะแบบเชิญชวนนะคะเชิญชวนว่าพวกเราที่อยู่ในยุโรปต้องเตรียมเลยตอนนี้เตรียมรับมือเลยเพราะว่ามันเป็นภาระหน้าที่ของเราด้วยที่จะต้องช่วยเหลือคนในประเทศไทยอ่ะเราเห็นคนอยากเลือกตั้งเนี่ยนะคะจัดกิจกรรมกันท่ามกลางความยากลำบากมากๆเลยเนี่ยนะคะโดนเข้าหากันไปทีละ10 คน30 คน60 คนนะคะคือโดนจับไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะแต่เขาก็ไม่หยุดที่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยประยุทธ์ออกมาจากประเทศไทยแล้วอันนี้มันเป็นหน้าที่ของคนไทยในยุโรปแล้วนะก็ส่งไม้ต่อมาที่คนไทยยุโรปเรามีคนไทยอยู่ที่นี่ 4-5 แสนนะแล้วก็ครอบครัวของเขาอีกเท่าไหร่รวมกันเป็นล้าน2 ล้านนะคะถ้าดึงกันมาร่วมกันเนี่ยนะคะทั้งคนไทยทั้งครอบครัวเพื่อนฝูงเนี่ยจัดกิจกรรมจัดหนักรับประยุทธ์เลยนะ I think we very clear today we very clear today what that is must. It's a must. We have to protest. And then one more point that I think is important. Some people think, well, just protesting, what difference does it make? Point is that the junta, they control the media in Thailand. But we have social media. We have Facebook and Twitter and Instagram and Line. And so if enough Thais are brave enough to come and protest when Pride comes to Brussels or London or Paris, we're going to put this on social media. Everybody in Thailand is going to see it. And it's going to show everybody that the junta lies. And it's not true that Prayut is respected and everybody loves him. So people should not think that it's just a useless or symbolic thing to come and protest. It's a really important and useful thing. And I wish they would please come. I really hope that all Thais who want democracy will come and protest when Prayut visits. ค่ะก็คือว่ามันอย่างที่บอกว่ามันความจำเป็นจริงๆแล้วก็แน่นอนว่าในสื่อเมืองไทยเนี่ยมันอาจจะปิดได้ประยุทธ์ปิดได้แต่ว่าพอที่เนี่ยมันปิดไม่ได้คือนอกจากสื่อที่มันปิดไม่ได้แล้วพวกเราเองก็เป็นโซเชียลมีเดียเป็นคนที่ทำสื่อด้วยเพราะว่าสิ่งที่การประท้วงประยุทธ์ที่ยุโรปเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคนในประเทศไทยจะรู้สึกมีพลังมากขึ้นว่าคนในไทยที่ต่างแดนเนี่ยนะคะมาช่วยประท้วงไล่ประยุทธ์เนี่ยนะคะเพราะอันนี้มันก็คือว่าเขาก็จะดูนะคะสิ่งที่คนไทยในประเทศไทยก็จะได้มีขวัญกำลังใจนะคะที่พวกเราช่วยกันไล่ประยุทธ์ให้รับมือกันไล่ประยุทธ์ด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วก็พวกเราต้องทำตัวสื่อคือแอนดรูก็คงปักหลักถ่ายทอดตลอดนะคะ Act for them ก็จะถ่ายทอดมีอีกไม่รู้กี่ช่องเลยเราคิดว่ามีมือถือน่าจะเป็นร้อยเป็นพัน ถ่ายทอดอาจจะทุกคนเป็นสื่อหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ช่วยกันกระจายช่องทางของเขาเองค่ะ Yeah I think that Andrew I think we come to conclusion that we will keep update everyone's and they can follow Andrew McGregor Marshall at Twitter at Facebooks
Yeah, and you, Olivia, I'm hoping to get the dates of every visit quite early because there's many people in Thailand, in the foreign ministry, in the government, and all institutions in Thailand. They want democracy and they give me information all the time. So this is another sign that you're not alone. Yeah. You know, most people in Thailand want democracy. So as soon as I have more information about the dates, I'll share them. And let's try and make the world see that Prayut is not welcome in Europe. He's a dictator and we want him out. ค่ะก็คือชัดเจนค่ะว่าตอนนี้ก็คือในตามข้อมูลพวกเราได้เราคิดว่ามีเยอะมากกลุ่มคนที่จะร่วมกันเลยตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะมาร่วมกลุ่มกันเป็นผู้ประสานงานจัดเตรียมการประท้วงเนี่ยในทุกเมืองตอนนี้คือที่เรารู้เนี่ยก็คือ4เมืองแล้วก็คือว่าปารีสเบลเยียมก็คือบรัสเซลส์แล้วก็ลอนดอนแล้วก็อิตาลีนี่เราไม่รู้ที่เมืองไหนใช่ไหมอาจจะเป็นโรมใช่ไหมคะเนี่ยก็คือเตรียมตัวไปเลยแล้วก็กระจายติดต่อประสานงานหลวมๆกันก่อนก็ได้นะคะส่งข้อความมาถึงเรากันก่อนก็ได้ที่จะเตรียมข้อมูลกันล่วงหน้าคือตอนนี้แอนดูยังไม่ได้รับตัวเลขที่แน่นอนว่าเขาจะมาวันไหนแต่ว่าถ้าได้แล้วก็จะส่งกระจายข่าวกันอย่างทันท่วงทีเลยนะคะแต่ว่าส่วนของรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยนะคะกิจกรรมทางกฎหมายซึ่งน่าสนใจทีมกฎหมายแต่อาญาระหว่างประเทศที่อยากจะมาช่วยกันร่วมกันร่างข้อเสนอในทางกฎหมายเนี่ยก็ติดต่อกันมาเพราะว่าเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีน่าสนใจไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยนะฟ้องประยุทธ์ในข้อหาอาชญากรอาชญากรนะคะทางสังคมของประเทศไทยด้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำได้นะส่วนของเขาเสนอข้อกดดันอันนี้ก็ค่อยๆพิจารณากันไปแต่แน่นอนก็คือการกดดัน EU ทั้งสองทางก็คือว่า EU รัฐบาลที่เป็นขวาเนี่ยจะสนใจแต่ประโยชน์ตัวเองแต่เอาประโยชน์จากประเทศไทยประยุทธ์เอาสิ่งที่ประยุทธ์จะเอามาแลกเปลี่ยนอย่างเดียวโดยไม่สนใจเรื่อง principle เรื่องหลักการทางสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพหลักการทางประชาธิปไตยไม่ได้อันนี้ก็เป็นข้อความที่เราต้องส่งกับทาง EU ด้วย I think that our announce or protest Prayut is also a message to EU that they cannot ignore the principles in order to get advantage from easy tame dog like Prayut, you know. Exactly. So let's talk again soon. It was a pleasure to talk to you, and thank you very much for inviting me to talk to you again. Yes, we are comrades. We are fighting this together. So it's any channels is for democracy. It's not my channel or anyone. It's just a create for the actions for democracy. So we will try to do our best, and we will keep informations flow and then plans. But Andrew, you have done so much for Thailand, and you have so big fans, so many fans as well, and people who appreciate you too. So I'm very happy to be your comrade and to be the comrade of any Thai person who wants democracy. I'm very proud to be part of this movement. We will end with your song, Andrew McGregor Marshall. You know that is a song that they have listened for you. นะก็คือบอกว่าแอนดรูเนี่ยทำประโยชน์กับประเทศไทยเยอะมากทำประโยชน์ให้กับพวกเราเยอะมากแล้วก็ไม่เคยคือท้อก็หลายครั้งนะคะลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนกันนะต้องมันได้รับความผลกระทบจากเผด็จการทหารเยอะมากแต่ก็ไม่เคยยอมหยุดเลยนะคะก็ร่วมสู้ตลอดเพราะฉะนั้นเราบอกว่าคนไทยประทับใจในสิ่งที่แอนดรูทำแล้วก็มีคนรู้ด้วยนะแล้วก็วันนี้เป็นการเกริ่นเพื่อนำเสนอแผนการของเราจะมาคุยกันต่อเนื่องเวทีของเราจะเป็นเวทีนำเสนอข้อมูลข่าวสารแล้วก็แอคชั่นเพื่อโค่นเผด็จการด้วยกันเราก็เลยคือตัวเลขก็อยากจะจบการคุยกันวันนี้ด้วยการขอบคุณแอนดรูด้วยเพลงที่วงไฟเย็น แต่งให้แอนดรูเพื่อรำลึกถึงสิ่งที่เขาทำกับประเทศไทยนะคะ Andrew is a song from Fai Yen Band. They sing Andrew McGregor Marshall, and this is a song for you today. Thank you, and keep up the flow, and then we will see you soon. Talk again soon. ค่ะขอบคุณแอนดรูแล้วก็เราคุยกันอีกนะคะมาจบด้วยเพลง Andrew McGregor Marshall กันค่ะขอบคุณมากบ๊ายบายบ๊ายบายแอนดรูเขาเป็นฝรั่งแอนดรูไม่ใช่คนไทยแอนดรูจะไปรู้อะไรแอนดรูเป็นทาสทักษิณ
แอนดรูชอบปล่อยข่าวลือแอนดรูไม่ได้หวังดีแอนดรูไม่ได้พูดความจริงคนไทยเราไม่ยอมรับแอนดรูแมคเกอร์มาแชลคืออดีตนักข่าวรอยเตอร์ทำงานมา17 ปีต้องลาออกเพื่ออุดมการณ์แอนดรูต้องการเผยแพร่ความจริงของประเทศไทยความจริงที่ถูกปิดไว้แต่รู้กันทั้งโลกาความจริงนั้นคืออะไรทำไมใครพูดไม่ได้ความลวงนั้นลวงอย่างไรมีใครกล้าพูดออกมาความจริงพิสูจน์ได้ไหมคนไทยมีสิทธิ์อยากรู้ปิดปากคนด้วยกฎหมายจะปิดได้นานแค่ไหนแอนดรูเขาเป็นฝรั่งแอนดรูไม่ใช่คนไทยแอนดรูจะไปรู้อะไรแอนดรูเป็นทาสทักษิณปิดหูปิดตาเข้าไปหลอกตัวเองกันได้ทุกสิ่งหากแอนดรูเขาพูดความจริงคนไทยต้องกล้ายอมรับช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาเป็นไม่เม็ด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 ความจริงนั้นคืออะไรทำไมใครพูดไม่ได้ความลวงนั้นลวงอย่างไรมีใครกล้าพูดออกมาความจริงพิสูจน์ได้ไหมคนไทยมีสิทธิ์อยากรู้ปิดปากคนด้วยกฎหมายมันจะปิดได้นานแค่ไหนความดีนั้นดีจริงไหมที่อวยกันจริงหรือเปล่าความเลวที่ถูกปิดไว้ซ่อนมันไว้ด้วยความกลัวดีจริงต้องกล้าพิสูจน์ต้องเปิดให้คนถกเถียงปรับตัวเสียแต่วันนี้ไม่งั้นอาจสายเกินไป